มันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังมีใครอื่นสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์อยากเห็นเธออยู่ไหนตัวนี้ยังไงเอามาใส่นี่อันนี้กระจาดพ่อไหนกระจาดแม่ได้เยอะยังจะดังยังเลยเหรอดังต้องเอาเยอะๆใช่ไหมใหญ่มากใหญ่มากเลยเหรอใหญ่มากเอาซื้ออีกก็เลยน่าเป็นอะไรมากอ้าวของแม่เยอะขนาดนี้แม่จะขายหมดไหมเนี่ย